คนละผู้ชายผู้ช่วยเสียรวยหรือจนบ่มาไทยน้ำตายน้ำใจเพราะบ่ายยกใส่หัวเลยไม่กลัวเลิกเดินทางเดียวถ้าไม่เสียมาใจดอกเดียวฉันชายใจเดียวมาปีแป้งมาปีแป้งเอาขอเสียงสาวๆหน้าเวทีหน่อยค่ะสุดยอดค่ะขอบพระคุณสำหรับเงินรางวัลน้ำใจด้วยนะคะปรบมือสวดๆให้เจ้าของแม่ค่ะนี่อาจารย์ล่องเงาเบิ่งเอาตะกองก้อนก็ได้ไปเอาขอซื้อผู้เพิ่นจากเข้าไปในเด้อมื้อนี้เฮ็ดบุญอุทิศหาผู้ใดเขียนมาให้หมอลำก็ได้เด้อแม่เด้อเอานี่ล่ะเพิ่นว่าเกิดมาแล้วเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นตายไปแล้วจากไปแล้วด้วยความคิดฮอดคิดถึงญาติบ่ได้บุญญาติบ่ได้อยู่มองดีมองซุ่มมองเย็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็เฮ็ดบุญไปหาเล่าเนาะขอรายน้ำเพิ่นเด้อผู้ใดเจ้าภาพผู้ใดคือผู้เพิ่นเบิดไปแล้วบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แตกออกได้คือไม่ว่าพากลางคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพูดผู้บ่กินเด้อพี่น้องเด้อคอยไล่ย่ำคอยฟ้อนวาดฟ้อนคอยนี่มันกวางว่าแล้วมันถูกซอกว่าบาทเนี่ยเอาหมอแค้นไปหมอลำไปใส่ไปถิ่มซะ
เกิดผู้ใดเห็นข้าขี่ตุ้มไม่จู้รูยุดมาเอาเด้อครับเด้อใช่เลยจะไหนถ้าเกิดยิงเดี่ยวเราลืมข้าวเราเมาเราลืมข้าวคือบ่ล่ำเลียงป่าบูท้องไปยังเสียเจ้าล่ำโหลดเลียงน่ะขอล่ำบ่เป็นป่าบูท้องพะนะเอาล่ำเบิ่งเลียงเน่าของสีทนมโนราสิเป็นจังไหนสมมติน้ำตามห้องเรื่องให้ลูกสาวลาเป็นนางมโนราให้หมอล่ำอภินันท์นี่เป็นเท้าสีทนก็ได้แท้ไปเป็นเท้า4 คนบ่เมียนสีทนหูมันก็ดีๆได้เปียงสั้นละมันตาหน่อยละขอว่าแล้วเลี้ยงตาหน่อยโคตรมันความจำหูมันเลยบ่ดีให้แม่ยาผู้ทั้งนานี่เป็นแม่ยานั่งมโนราให้ในเด้อแม่เด้อแม่ล่าเป็นนั่งมโนราให้ลูกในเด้อผู้ขอมาเมาลุ่นน้องกระไดแม่นั่งเมาพื้นผู้ใดคือชุ่มหัวกันกันแน่แถวนี้อันเมาเอาจริงเอาจังผู้ได้แล้วเนี่ยสังเกตเบื้องกันคนเมาพื้นกันเนี่ยเพิ่นสิโมเข้าไปใกล้ๆกันเด้ออันโควิดสิติดนี่สิติดน้ำกลุ่มเสี่ยงกลุ่มคนเมาพื้นกันจะได้เมาแห้งบ่ได้ต้องหมู่เข้าหากันก็ยังไม่หากระไดเนาะแม่ก็สิได้หมู่เข้าหากันบ่ได้ยินนั่นลูกสาวเอาบ่เอาเป็นพี่นางบ่ว่าติเด้อพี่นางเด้อให้นาห้านี่เป็นแม่ยานั่งมโนราเด้อแม่เด้อผู้อยู่นี่เป็นสนมเสนาขาอมาตย์เนี่ยนักดนตรีบ่นี่เป็นสนมเสนาเบิดบัดที่ได้เลี้ยงเล่าสิเป็นจังได๋ร้องฟังเบิ่งบัดนี้แม่ไปเอาเต้นดีๆเด้อเสนาเด้อกันความปลอดภัยให้นางมโนราเด้อเสนาเด้อตอนนี้เสนาว่าเขาบ่รู้เรื่องแล้วเขาฟ้อนอย่างเดียวอันนี้นั่งสนมดอกนี้นั่งสนมคือแม่นนั่งมโนราทั้งหลังมโนรากับมโนราหางบ่ดีได้หางกระไดมโนราจะได้มาหางใหญ่แท้นั่งในขาเธอเป็นพี่น้องพี่น้องไก่ห่างผู้อื่นมันมีดอนมันจากมานั่นแล้วอยู่กับไอ้ยากาแก้วยากาเจ้าฟังคำสับสนมาดูนักน้อยนักต่อยควงมันก็เลยเมื่อสวยอย่างไรมูมีแทนอีกประมาณ7 วันสังประหารนั่งลงนั่งหลักทองสืบสาบกับมันแล้วปนมนอบ
อนดีตาหนายเด้อเบิ่งในเด้อเบิ่งนางมโนราในเด้อเพราะว่าแม่ยานี่สิมาขานางมโนราเด้อคุณพี่สนมอย่าฆ่าตาฟอนเด้อบัดที่นี่นั่งมโนราเลยสิหนีจากบ้านจากเมืองบัดนี้นั่งมโนราก็หลงบ้านหลงเมียงได้บัดที่นี่จักสิไปทางใดผู้บัดนี้จังว่าสมหวังแล้วขลายอันคู่สุยางนางเลยหอเบิ่นเคินแม่นาป้องทวนแม่นป้องทวนโอ้ยโอ้ยโอ้ยลานาเรามวนก็มูเด้พอสมควรนั่งอย่างนั่งเลยหอกลางอากาศมโนรานาดหน่อยก็เลยเอิ่นว่าสั่งความว่าไม่ยากโอ้ยนอลูกนี่จำเป็นแล้วสิหนีไปดอกเลยยาก่อนเนื้อขืนอยู่ไปบ่ได้คงไปแถวแน่นอนก็อยู่บ่ได้ดอกหมอแค่นั้นแม่เฮาอยู่ไปแม่ยาขาเฮาตายแท้ๆเพราะว่าแม่ยาไปฟังตะควมเขาผู้ขังเงินขับพวงอ่อนสอนใจยาเท่าฟังคำเขาบอกคือทำให้หนอแม่ยามโนรามีกรรมกาสิไปตามกรรมก่อนละเด้อยาเจ้าผู้ลงนี่เจ้าเลี้ยมกลพันสีทนมานานนางขอวันไปบอกพี่แน่เด้อว่ามโนราหนีจากบ้านไปแล้วตั้งแต่นั้นเมืองเป็นจานของอายอันตรายบอกว่าลานางขอเอิญสั่งปูไปคนนอกเอาปูเป็นยังไงโอ้ยมาลำผู้ใส่กระไดจังไล่ตายหามันลานางขอเอิญสั่งยาไปคนนอกไม่ยาอยู่นำบ่ได้ดอกอยู่ไปนี่ไม่ยาก็ตายแต่บ่สมคารถขาเลียจากเศร้าในบ่ยาคือนางฟังข้างแท้เสื้อสีหอดกาลสินบ่แม่นแก่ไก่ได้ไหมยามันไปบ่หอดเนี้ยสีทนหลานนางขอเอิญสั่งปูไปก่อนเด้อพ่อปูโอ้ยไปแล้วมาแล้วแม่ยาค่อยมาแล้วได้ค่ารถติแม่ยาหยังล่ะเนี่ยชื่อว่าแม่ยาหยังแม่ยาหลีขอบคุณนะยาหลีเด้อยาหลีคือแถมบอกคูโอ้มโนราอยากสีปูกับปูเทาแข้งสีเดากับบ่มีลูกว่าได้ว่าได้เมียใหญ่แล้ววางหลานนางขอเอิญสั่งปูไปก่อนเด้อแม่ยาพอส่งค่ารถค่าเลี้ยงนางมโนราเนี่ยบ่แต่ขอยางไปเอาบ่ได้ขอยลงหานบ่ได้มโนราเอาตีนสินเนี่ยมโนราถามว่านี่แล้วมึงแล้วตาเป็นยางแล้วเดี๋ยวเนี่ยขอบคุณเด้อแม่ยาเด้อจ้ายันมโนราหนีมโนราสิจากแล้วได้เงินแล้วขอแต่เกินแม่หยังเดี๋ยวนี้โอ้ยจะใครข่อยล่ำเลียงนี่แต่ที่แรกจ้ะเอาเด้เอาแบ่งกันฉันเฮามานำกันอยู่อันมันบ่พอเดี๋ยวจังเอาอีกแบบจะแม่นหัวดีเนาะมโนราสิจากแล้ว
ทั้งสอนทานจงเจริญโอ้ยโอ้ยน้อยละนาพอสมควรนั่งอย่างนั่งเลยหอกลางอากาศมโนลานาดหน่อยก็เลยเอิ่นว่าสักความว่าไม่อาเอ้ยโอ้ยนอลูกนี่จำเป็นแล้วสิหนีไปดอกไม้ยาก่อนคืนอยู่ไปบ่ได้คงตายแท้ว่าแน่นอนไปก็เด้อบัดนี้แม่ยาเด้อยานั่งเอ๋ยเมืองผู้เงินทางผุนมันไกลกันเนื้อขนาดอันตรายมากรุ่นอยู่กลางดาวป่าไผ่ละนางขอห้ามพี่ไว้ละนางขอห้ามพี่ไว้พับพี่สีทนอย่าได้ไปตามนางหนูไผ่มันหลายรุ่นยานเสียทนบาเท่าไปตายอยู่กลางป่ามโนเลือเอิ่นสั่งแล้วน้ำตาย่อยว่ายาวลงพะบงหลังพะบงหน้าในหัวนางมันหนักหน่วงเป็นห่วงหลังเป็นห่วงหน้าเพื่อพี่บ้าแม่ยาเอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อยละนาเอาบัดที่นี่นั่งมโนลาสิบินนี้เซิร์นนี้ฟังเด้อแม่ยาเด้อลูกเพื่อนเด้อเอาเลยล่ะเพิ่นละเบิดเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนเบิดบางคนกินแล้วกับป้อนแต่ว่าผู้ละคนบ่กินกับป้อนได้คือเขาเปิดเมืองฟ้ามีตะแดดกับฝนเบือกเมืองพ้นกินเหล่าละกะมวลเปิดเมืองฟ้ามีตะแดดกับฝนเปิดเมืองพ้นมีตะหม่ำกับใส่กอกเท่านี้ล่ะคอยสะอ่อนให้เงินมือแสกได้นะสมัยแอวดีเป็นตาลูกรบเป็นตายากันโกบเด้อเว้นดี
โยมมือนี่มันก็4 ทุ่มนึง อ๋อเตี๋ยคอยลืมเอาไหมคอยบ้านมันสิลงเดี๋ยวนี้เนาะเห็นแล้วแหวโพดซะเนาะนาฬิกาตายก็ใส่มัน เอาเห็นแม่แล้วนั่งซื่อๆคือจังอยากให้หมอลำลงแล้วเนาะเอาไหมซะละแม่ขอบคุณค่ะปรบมือสวดๆให้ผู้นั่งอยู่หน้าหานให้ผู้เต้นอยู่หน้าหานแน่